สวัสดีครับพบกับสัญญาหมอคอมอีกเช่นเคยนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็จะพามาตรวจซ่อมนะครับคอมพิวเตอร์นะครับเป็นOptiplex 320นะครับเป็นมินิทาวเวอร์เครื่องนี้มีอาการยังไงนะครับตอนแรกลูกค้ามาก็บอกว่าใช้งานอยู่ดีๆเครื่องดับนะครับดับเองแล้วก็เปิดไม่ได้ก็ยกมานะครับทิ้งเครื่องไว้เมื่อวานนะครับผมก็ตามคิวงานซ่อมนะครับเพราะว่าบางทีผมอัดคลิปด้วยผมจะไม่ได้รีบซ่อมงานอะไรมากนะครับคือถ้าใครรีบใครส่งมาเนี่ยนะครับจะไม่ได้ตรวจเช็คให้ทันใดนะครับเพราะว่างานซ่อมอุปกรณ์เนี่ยมันมีความละเอียดนะเรามาเรียนรู้ก่อนนะครับชุดนี้เราเรียกว่า power supply นะครับตรงนี้นะ power supply ของ Dell เนี่ยจะมีความแตกต่างกันแต่ละรุ่นแต่ละล็อตนะครับถ้าจะ modify ใส่นะครับอย่างไปเอาของเคสตัวอื่นมาใส่นะก็ใส่ได้แต่ว่าอาจจะมีช่องโหว่หรืออาจจะไม่ลงล็อกแล้วก็สายพวกนี้อาจจะต้องมีการดัดแปลงนิดนึง power supply แบบนี้เราเรียกว่า power supply ที่ถูก define มาโดยเฉพาะ define ก็หมายถึงถูกทำมาโดยเฉพาะสำหรับเครื่องเดียวตัวนี้เราจะเอาตัวนี้ไปใส่กับ HP ก็ไม่ได้ไปใส่กับคอมพิวเตอร์บ้านก็ไม่ได้เพราะแรงดัน standby คนละแรงดัน power on ก็คนละแรงดันอาจจะทำให้ชิปหรือตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยช็อตเสียหายได้นะครับก็เป็นคือพยายามที่จะบอกว่าการที่จะดัดแปลงอะไรนะครับจะต้องรู้เรื่องของแรงดันอะไรสักหน่อยนะครับ power supply แบบนี้ถ้าเสียมาก็คือต้องซ่อมอย่างเดียวนะครับถ้าไปซื้อตามแพลตฟอร์มออนไลน์ก็อย่างมากก็ต้องมี 2,500 นะตัวนี้นะครับ 2,500 นะครับเคยมี FC ของเรานะครับ FC ที่ผู้ที่ชื่นชอบวิดีโอเนาะแล้วก็กดสนับสนุนซื้อสินค้าในแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ผมลงลิงก์ไว้ข้างล่างผมเห็นคนหนึ่งนะครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่าใครนะเพราะว่าหลังบ้านเนี่ยนะครับแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ผมทำ affiliate เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนซื้อนะครับแต่ว่าจะมีรายการสินค้าที่ถูกสั่งซื้อเข้ามามีอยู่ท่านหนึ่งนะครับซื้อ power supply เสียจากร้านหนึ่งในแพลตฟอร์มออนไลน์นะมาซ่อมราคา400นะครับผมก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนิดๆหน่อยๆครับเป็นเหมือนเป็นค่าทำรายการค่าเรนเดอร์วิดีโอค่าไฟล์เนี่ยแหละครับนะค่าแรงค่าน้ำชาอะไรประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ก็คือยังไม่เคยได้เงินจากโปรแกรม Affiliate จากแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ผมลงนะเพราะว่าน้อยครับมันน้อยคนที่ซื้อเข้ามาน้อยมากนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ400กว่าบาทเท่านั้นเองยังไม่ถึง500เพราะว่าเขาจะโอนเงินให้เนี่ยก็คือประมาณ500บาทก็คือน้อยนะครับแต่ก็โอเคนะครับก็ถือว่าทำสนุกไปแลกเปลี่ยนกันไปแลกเปลี่ยนลิงก์แลกเปลี่ยนอะไรนะครับซื้ออะไรก็ได้นะครับในแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ผมลงลิงก์มาให้นะครับผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเป็นการสนับสนุนเราทางอ้อมนะครับทางอ้อมทางตรงก็กดหัวใจบริจาคนะที่ใต้คลิปเลยอะไรก็ได้นะครับอีกทางหนึ่งก็คือส่งงานมาให้ซ่อมนะครับเราก็ได้มีรายได้นะครับอีกทางหนึ่งก็กดสมาชิกรายเดือนนะครับเดือนละ20 บาทก็จะมีคลิปexclusive แล้วก็อาจจะมีไดอะแกรมที่จำเป็นนะครับกับการซ่อมงานนะครับก็จะทำเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ให้อยู่หลังบ้านนะครับก็ช่องทางการสนับสนุนเรามีอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับมีทั้งรับชมวิดีโอไปก็อย่ากดข้ามโฆษณาอะไรแบบนี้แล้วก็พยายามดูโฆษณาที่แอดแล้วก็หรือไม่ก็ลองคลิกโฆษณาด้วยก็ได้นะครับก็จะทำให้มีการสนับสนุนเราในทางหนึ่งได้นะครับก็เติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับเครื่องนี้มาด้วยอาการที่เปิดใช้งานอยู่ดีๆแล้วดับนะครับจากนั้นก็เปิดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมเสียบไฟเข้ามานะตระกูลเดลเนี่ยหลังจากที่เราเสียบไฟเข้ามานะครับเขาจะมีการเปิดวอร์มตัวหนึ่งก่อนเปิดวอร์มอัพตัวหนึ่งครั้งแรกแล้วเขาจะดับลงอันนี้ถือว่าเป็นปกติของเขานะของอาการเดลเสียบไฟเข้ามานะครับพัดลมติดอันนี้เขาดับแล้วนะครับเขาดับแบบนี้ถูกต้องแล้วเป็นการทำงานที่ถูกต้องหลังจากนั้นนะครับเราก็สังเกตไฟสแตนด์บายนะครับตรงนี้นะก็จะมีไฟสแตนด์บายติดอยู่นะครับตัวนี้เป็น Dell Optiplex
เป็นมินิ ATX นะครับOptiplex 3020นะจากนั้นผมกด power on ครับ3 2 1อันนี้คือเครื่องเปิดขึ้นมาแล้วนะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็มันก็ทำงานได้ตลอดนะครับก็ปล่อยให้มันทำไปตัวนี้เขายังทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะจะได้เห็นไฟไปด้วยให้เขาทำงานไปนะครับอันนี้ผมจะให้ดูนำล็อกนะครับว่าเครื่องเขาเปิดขึ้นมาได้แล้วเนี่ยครับถ้านำล็อกไฟติดก็ถือว่าคอมพิวเตอร์ประมวลผลได้ปล่อยให้เขาเปิดไปนะครับไปดูว่าเขาจะดับเองไหมเมื่อวานผมก็เปิดประมาณชั่วโมงนึงแหละเปิดแช่ไว้นะครับมันก็ดับเองนะครับดับเองหลังจากนั้นก็มีปัญหาตลอดเลยนะครับอาการที่เปิดใช้งานอยู่ดีแล้วดับเนี่ยมันก็เป็นไปได้หลายสาเหตุนะครับเรื่องของแหล่งจ่ายไฟทำงานไม่สมบูรณ์นะครับเรื่องของถ้าแหล่งจ่ายไฟทำงานไม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับคอมก็ดับได้นะครับเพราะว่าแหล่งจ่ายไฟเขาหยุดจ่ายกระแสไฟฟ้ามาไงพอแหล่งจ่ายไฟหยุดจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ตัวเมนบอร์ดก็หยุดการทำงานก็ถูกต้องนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเราเรียกว่าการตีวงจากวงนอกเข้ามาหาวงในนะครับจาก power supply แหล่งจ่ายก่อนเลยตรวจเส้นทางไฟก่อนเลยว่าเส้นทางตรงไหนมีการชำรุดหรือลีกไหมนะครับจนไปถึงระบบการประมวลผลเนี่ยจะซ่อมไม่ได้หรอกยากที่สุดนะครับถ้าถึงระบบการประมวลผลเสียก็คือต้องยอมปล่อยเครื่องนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมมาเปิดวันใหม่ครับมันก็อาจจะนานสักหน่อยนะเดี๋ยวผมอัดวิดีโอไว้แล้วผมรีเทปให้นะรอจนมันดับนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับผมเราก็มาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมเปิดเทสอยู่นานนะครับเนื่องจากว่าตอนที่ผมอัดเมื่อวานเนี่ยมันเย็นนะครับแล้วก็ใช้เวลาเปิดนานนะครับมันถึงจะดับสรุปแล้วก็คือ power supply ครับเป็นที่ power supply เขาปิดตัวเองคราวนี้ power supply เนี่ยนะครับเขาก็จะมีเรื่องของไฟสวิตช์นะครับเราเรียกว่าไฟ standby ก่อนนะครับชุดแรกเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญมากไฟ standby ชุดแรกเนี่ยนะครับจะออกจากหม้อแปลงขนาดเล็กนะครับเราก็อาจจะสังเกตได้จากในตัว power supply เองนะครับเขาอาจจะมีหม้อแปลงอยู่หลายหม้อแปลงด้วยกันแต่ว่าของ Dell Optiplex 3020ตัวนี้นะครับเป็นมินิทาวเวอร์นะครับเขาก็จะมีขด standby 1 ขดแล้วก็ขดเมนนะครับไฟ standby ของ Dell Optiplex เนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยก็จะออกประมาณ12 โวลต์นะครับไฟ standby ก็จะออกเส้นสีม่วงนะครับตรงนี้นะเส้นสีม่วงมันอาจจะมีการเคลื่อนย้ายพินนะครับแต่เราไม่ต้องไปจำตำแหน่งพินให้จำสีของเส้นนะครับตามมาตรฐานที่ผู้ผลิตเขาผลิตออกมาสายสีม่วงเนี่ยเราเรียกว่าไฟสแตนด์บายนะครับจะออกกี่โวลต์ก็ช่าง5 โวลต์ก็ได้12 โวลต์ก็ได้คราวนี้เวลาเขาได้ไฟชุดแรกเนี่ยนะครับเป็นเส้นสีม่วงเนี่ยเขาก็จะนำมาป้อนให้เกี่ยวกับระบบ power on ด้วยนะครับหรือเส้นสีเขียวเราเรียกว่าไฟ power on นะครับทันทีที่เราจัมป์สีเขียวนะครับกับสายสีดำเข้ากันเนี่ยมันก็จะดึงไฟสายสีเขียวเนี่ยไหลลงกราวจึงทำให้สายสีเขียวเนี่ยนะครับมีสถานะเป็น low พอเป็น low เนี่ยเครื่องจะเปิดนะครับ
แต่ถ้าตอนแรกเนี่ยเวลาเรายังไม่จัมป์เปิดเนี่ยนะครับเรายังไม่จัมป์สีเขียวลงกราวเนี่ยไฟก็จะวัดดูก็จะมีไฟอยู่นะครับประมาณ5โวลต์นะครับตรงนี้นะครับบางทีการออกแบบเนี่ยอาจจะถูกควบคุมด้วยออปโตนะครับข้างล่างนี่จะมีออปโตอยู่ประมาณ4ตัวบางวงจรอาจจะควบคุมการ power on จาก IC นะครับก็แล้วแต่นะครับแต่หลักการทำงานเนี่ยนะครับมันจะคล้ายๆกันเลยเมื่อเราเสียบไฟบ้านเข้ามาเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุดไลน์ฟิลเตอร์นะตรงนี้เป็นบิตไดโอดเรคติฟายนะครับอันนี้คือขดลวด PFC นะครับก็จะมี MOSFET PFC แล้วก็ IC PFC แต่ว่าตัวนี้เขาใช้เป็นระบบ IC Switch เลยนะครับ IC Switch PFC นะครับเขาเก็บที่ตัวเก็บประจุนะครับจากนั้นพอเขาเก็บประจุแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เวลาที่เปิดเครื่องเนี่ยตรงนี้จะวัดได้390โวลต์นะครับบางเครื่องอาจจะไม่พบเห็นตัวนี้นะครับตัวนี้เราเรียกว่านะครับน่าจะเป็นเทอร์โมฟิลตรงนี้เขาวางอยู่ใกล้ซิงค์นะครับเป็นตัวต้านทานชนิดนำกระแสสูงได้แต่เมื่อมันร้อนจัดนะครับมันจะตัดการทำงานเลยนะครับเราเรียกว่าร้อนตัดนะครับก็ขอเรียกมันว่าเทอร์โมฟิลแล้วกันนะครับอาจจะเรียกว่า NTC PTC อะไรก็ได้นะครับตรงนี้คือสัญลักษณ์คือ SCK นะครับตัวเขียวๆนะตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนฟิลนะครับแต่ว่าเขาวางใกล้ซิงค์เนี่ยเขาดักจับอุณหภูมิด้วยถ้าตัวนี้พบว่าร้อนมากเนี่ยมันจะตัดไฟ PFC ออกนะครับไม่ให้ไฟ PFC ไหลเข้าพวกนี้นะครับไม่ให้ไฟเมนหรือไฟที่ผลิตจาก PFC แล้วเนี่ยไหลเข้าชุดพวกนี้พอชุดพวกนี้ไม่มีไฟมันก็หยุดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับตัวนี้เขาเลยวางไว้ใกล้ซิงค์ผ่านตัวนี้เข้ามาเนี่ยก็จะมาสแตนบายรออยู่ที่หม้อแปลงเลยนะครับตัวนี้เป็น IC Standby นะครับแล้วก็เป็น IC ชุดเมนในตัวนะครับเป็น IC ทวินเลยนะครับแต่ทำงานคนละคาบเวลานะครับการทำงานเงื่อนไขของ IC ตัวนี้ถือว่ามีความซับซ้อนมากนะครับผมก็ได้ปริ้นออกมาดูคร่าวๆนะครับตัวนี้เป็น 761HG นะครับทำกำลังสูงสุดได้300วัตต์นะครับประมาณนี้นะครับ300หรือ200วัตต์นะครับแล้วก็ระบบสแตนด์บาย20วัตต์นะครับตัวนี้จะเป็น 2 switch flyback forward นะครับ 2 switch forward นะหรือ 2 switch flyback นะครับเนี่ยเห็นไหมตัวนี้คือ flyback นะครับ flyback ก็คือชุด standby นะครับชุดเล็กนะครับตรงนี้นะชุดเล็กเนี่ยก็คือทำ12โวลต์นั่นแหละแต่กระแสต่ำนะครับ12โวลต์ก็กระแสประมาณ1แอมป์ก็ได้20วัตต์นะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นชุดเมนนะครับชุดเมนก็เวลาถ้าเขาทำงานเนี่ยนะครับเขาจะทำกำลังได้สูงสุดประมาณ300วัตต์ถึง400วัตต์นะครับตัวนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น12โวลต์ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ5โวลต์ตรงนี้นะครับวิธีการทำงานของเขานะครับเขาก็จะมีอันนี้คือข้างใน IC นะครับใน IC ก็จะมี MOSFET นะครับรุ่นนี้จะมี MOSFET 3ตำแหน่งด้วยกันนะครับมี3ตัว3ตำแหน่งนะครับคู่นี้นะครับเนี่ยคู่นี้นะครับจะเป็น 2 switch flyback นะครับก็เปรียบเสมือนกับมี MOSFET 2ตัวนะครับช่วยการสวิตช์ตัวนี้ดันไฟเข้านะครับดันไฟเข้าขนลวดนะครับตัวนี้ดันไฟเข้าตรงนี้ไปลงกราวนะครับก็คือเหมือนเป็น 2 switch flyback นะครับช่วยกันนะครับส่วนขดใหญ่เนี่ยนะครับน่าจะเป็นขดในเรื่องของเขาเรียกว่าวงจรแคมเปอร์หรือวงจรสนับเบอร์นะครับก็จะมีไดโอดมีซีมีตัวต้านทานนะครับก็คล้ายๆกันนะครับตรงนี้ก็จำเป็นต้องวัดหมดนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันเปิดได้แล้วครับแต่ว่ามันตัดก็คือเกี่ยวกับไฟสวิตช์นะครับถ้าเครื่องเนี่ยนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นที่ไฟสแตนด์บายหรือไฟชุดเมนนะครับการปิดเปิด power supply เนี่ยนะครับเขาจะมีไฟสวิตช์มาก่อนชุดแรกนะครับไฟสวิตช์เนี่ยจะเป็นตัวกำหนดได้ว่า power supply ตัวนั้นจะสามารถเปิดได้หรือไม่ได้นะครับทันทีที่เวลาเราทดสอบเนี่ยนะครับเราต้องรู้ว่าไฟชุดเมนหายหรือไฟสแตนด์บายหายนะครับถ้าไฟชุดเมนหายไฟสแตนด์บายไม่หายแสดงว่าชุดเมนเสียซ่อมชุดเมนนะครับแต่ถ้า power supply ดับไฟชุดเมนหายด้วยไฟสแตนด์บายหายด้วยนะครับแสดงว่าสำคัญที่สุดก็คือไฟสแตนด์บายเพราะไฟสแตนด์บายฝั่งเนี้ยนะครับจะไปเลี้ยงสวิตช์นะครับสวิตช์เปิดที่อยู่ฝั่งเปิดนะครับก็คือสีเขียวตัวนี้นะครับเนี่ยเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับก็คือไฟสแตนด์บายนะครับ
คราวนี้ IC เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับตามที่เราได้ศึกษาเรียนรู้กันมานะก็จะมีทั้งพวกถ้าเป็นในตระกูลเครื่องเชื่อมเนี่ยก็จะใช้กันเยอะนะครับ LNK หลักการทำงานก็เหมือนกันนะครับอยู่ใน power supply ก็จะเป็นตระกูล TNY นะครับตระกูลอะไรล่ะนะครับถ้าในทีวีก็ SY หลายค่ายนะครับเราเรียกว่า IC พวกนี้เราเรียกว่า IC Flyback นะครับ TNY 280 TNY 27หรือจะเป็นค่ายพวกแชมเปี้ยนก็ได้ค่ายพวกแชมเปี้ยนก็ตระกูล CM 6,800นะครับมันมีหลายตัวแต่หลักการข้างในจะเหมือนกันหมดนะครับตัวอย่าง IC ตัวเนี้ยนะครับก็คือ TFS 757ถึง764เนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็น IC แบบ internal IC แบบ internal นะครับก็คือจะมี MOSFET ตัวหลักเนี่ยอยู่ข้างใน IC เลยนะครับเวลาเราจัดวงจรเนี่ยจะประหยัดพื้นที่ได้เยอะมากนะครับปกติถ้าเป็น IC ตัวเนี้ยปล่อยสัญญาณ PDA ออกมาเนี่ยเราจะต้องมี MOSFET สวิตช์2ตำแหน่งด้วยกันนะครับถ้าเป็น 2 switch forward flyback นะครับหรือ 2 switch flyback เราก็จะมี MOSFET เนี่ยนะครับอยู่2ตำแหน่งนะครับแต่ตัวนี้ไม่มี MOSFET เลยนะครับทุกอย่างจะอยู่ใน IC หมดเขาจึงทำให้เล็กได้ตัวนี้ก็ประมาณ5เซนคูณ20นะครับ20เซนคูณ5เซนนะครับเวลาการออกแบบเขาเนี่ยเห็นไหมจะมีการออกแบบโฟลว์ลมเลยนะพัดลมจะอยู่ตรงนี้ลมจะพัดเข้ามาทางนี้เห็นไหมครับจะไม่มีตัวใดตัวหนึ่งเขาดักลมนะครับประมาณนั้นแล้วก็มาดูต่อนะครับตัวนี้เราเรียกว่า IC แบบ internal นะครับเดี๋ยวเราจะรู้ว่า IC เสียหรือเปล่านะครับเราจะต้องตรวจเช็คละเอียดมากนะครับเราจะต้องรู้เงื่อนไขการทำงานของ IC นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมลองต่อพัดลมเลยนะครับแบบนี้นะลายนิวตันเช็คโอเคนะครับดูนะเพื่อนๆจะเห็นหลอดติดนะครับผมเปิดไฟเข้ามาครับ3 2 1นะครับเปิดไฟเข้ามาแล้วนะครับการเปิดเครื่อง power supply แบบเนี้ยให้จำเส้นสีเขียวเป็นหลักเลยเส้นสีเขียวเนี่ยเราเรียกว่าเส้น power on เส้นสีม่วงเราเรียกว่าเส้น standby ตัวนี้กระแส2แอมป์นะห้ามจ้ำเส้นสีม่วงลงกราวเด็ดขาดกระแสจะวิ่ง2แอมป์สายจะไหม้เลยนะครับแต่ถ้าเขามีโปรเจกต์เขาก็จะไม่ไหม้แต่หมายถึงอันนี้ผมเปรียบให้ดูเส้น power on เนี่ยกระแสจะต่ำนะครับเป็นระบบที่เขาออกแบบมาเป็นระบบที่ผ่านตัวต้านทานแบบpull up pull downเวลาเราจ้ำลงกราวเนี่ยตามหลักการที่เราได้เรียนรู้กันไปใช่ไหมเรื่องตัวต้านทานpull up pull downนะครับสัญญาณหลังผ่านตัวต้านทานมาเนี่ยไฟเวลาเราจ้ำลงกราวมันจะกลายเป็น0 โวลต์นะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะผมต้องวัดให้ดูไหมผมวัดให้ดูก็ได้นะครับเผื่อวัดให้ดูก็ได้ครับเผื่อเพื่อนๆเพิ่งมาใหม่นะโทษทีนะครับเมื่อกี้ผมไปจับสวิตช์นะครับโทษทีเมื่อกี้ผมไปแตะโดนสวิตช์ตรงนี้นะครับเอาใหม่นะเดี๋ยวผมวางตรงนี้ไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้นะผมวัดโวลต์นะครับพอดีผมไปโดนสวิตช์ตรงนั้นนะเป็นสวิตช์บังคับเปิดนะครับก็เปิดได้เปิดไฟเข้ามาครับ3 2 1นะครับผมวัดเส้นสีม่วงก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่าไฟสแตนด์บายออกเท่าไหร่เส้นสีม่วงเทียบกราวนะโอเคนะครับเส้นสีม่วงเทียบกราวนะครับวัดครับ12 โวลต์นะครับหรือ 11.5 11จุดเนี่ยก็ได้นะครับได้ปกตินะคราวนี้ไฟ power on บ้างนะครับไฟ power on ก็คือเกี่ยวนี้ไฟ power on ก็ออก12 โวลต์นะครับแต่เป็น12 โวลต์ที่ผ่านตัวต้านทานpull up pull downมานะครับเราจึงสามารถจ้ำลงกราวได้ผมจ้ำลงกราวนะผมจ้ำเส้นสีเขียวกับเส้นสีดำเข้ากันนะครับเขียวดำนะ3 2 1นะครับโอเคเปิดแล้วนะครับพอเปิดแล้วหลอดก็จะสว่างแบบนี้นะอันนี้คือเปิดได้แล้วทุกท่านคอยสังเกตแสงของหลอดให้ดีนะครับมันจะเปิดได้สักพักหนึ่งเขาจะดับไปเองเลยครับนะครับตัวนี้คือผมยังไม่ได้ปิดยุ่งเกี่ยวกับสวิตช์นะโอเคนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนเข้ามาอีกหน่อยทุกท่านจะได้เห็นนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับปิดก่อนนะผมจัดมุมนิดนึงพอดีตรงนี้ผมจัดมุมตรงนี้นะ
ทุกท่านจะได้เห็นนะครับตรงนี้นะพัดลมแล้วก็เปิดเข้ามาครับ3 2 1นะครับผมเปิดไปสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมรีกล้องให้ดูนะครับมันจะดับเองเลยนะครับนี่คืออาการเงินล้านนะถ้าใครจับจุดอาการนี้ได้นะครับจะสามารถซ่อม power supply แล้วก็ทำเงินได้นะครับอันนี้ผมไม่ห่วงวิชานะครับทุกท่านสามารถที่จะไปเอาไปทำงานได้เลยนะครับหรือไปซ่อมงานของตัวเองหรือไปใช้เป็นหลักการทั่วไปได้นะครับใช้เป็นอะไรล่ะใช้เป็นวิชาหาเลี้ยงชีพได้เลยนะครับตัวนี้ผมไม่ห่วงวิชานะครับตัวนี้ผมรู้อาการเสียแล้วผมรู้ตัวเสียแล้วนะครับผมก็เลยต้องพยายามพูดให้มันเข้าประเด็นมากที่สุดนะครับจะได้รวบรัดตัดความนะครับเพราะว่าเรายังมี power supply เนี่ยให้ซ่อมอีกประมาณ 180,000 อาการนะครับมันจะมีอาการที่แปรผันมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอาการหนึ่งนะครับเป็นที่ IC ตัวนี้ไหมนะครับเป็นที่ IC ตัวนี้เสียไหมนะครับเพราะว่า IC ตัวนี้เป็นตัวสร้างพลังงานตัวเดียวเลยในเครื่องนะครับสร้างทั้ง12โวลต์หลักสร้างทั้ง12โวลต์สแตนด์บายนะครับมันคือตัวสำคัญเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไฟไม่เปิดเนี่ยก็แสดงว่า IC ตัวนี้เกี่ยวมากนะครับแล้วมันเกี่ยวส่วนไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราไปดูนะเปิดไปนะครับปล่อยให้มันเปิดไปแล้วก็ตัวนี้หน้าที่ของเขาหลักๆก็คือเขาจะป้อนรายงานของกระแสโดยประมาณนั้นนะครับรายงานกระแสนะเป็น IFB นะครับรายงานเข้าที่น่าจะประมาณขาที่1หรือว่าเป็นขา IFB โอเคนะครับก็ดับแล้วนะครับตัวนี้นะดับแล้วยังไงต่อนะครับดับแล้วทุกอย่างจะดับเลยนะครับผมปิดสวิตช์นะครับนี่ผมยังไม่ได้ปิดสวิตช์นะมันดับเองนะครับคราวนี้พอมันดับเองเนี่ยนะครับเราอย่าเพิ่งจับนะครับเราต้องเคลียร์ประจุอะไรก่อนนะครับดับเองเนี่ยดับเพราะอะไรนะครับ IC เสื่อมสภาพมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าอุปกรณ์ประเภทเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะครับมันก็จะมีช็อตมีลีกถ้าเกิดมันช็อตเนี่ยมันจะระเบิดตุ้มเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันช็อตเนี่ยนะครับหรือมันลีกเนี่ยมันจะระเบิดตุ้มหรือฟิลขาดไปเลยแต่อันเนี้ยมันเปิดทำงานได้เป็น10 นาทีนะครับมันก็ดับไปเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมปิดนะมันคลายประจุแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเราก็ต้องไปดูนะครับโอเคนะครับเราก็จับดูซิงค์ร้อนนะครับซิงค์ร้อนทำไมซิงค์ร้อนนะครับก็แสดงว่า IC เขาทำงานหนักไงครับมันร้อนนะครับฝั่งเอาพุตไม่ร้อนนะครับฝั่งตัวนี้ร้อนมาก IC ร้อนเกิดจากอะไรนะครับ IC leak ปกติถ้า IC leak มันก็ต้องช็อตระเบิดตุ้มไปแล้วมันทำงานได้เป็น10 นาทีแสดงว่ามันไม่ได้เสียครับเขาเรียกว่ามันร้อนเพราะว่าระบบจัดการความร้อนเนี่ยนะครับจัดการความร้อนให้เขาไม่ได้มันก็เลยตัดการทำงานไปนะครับนั่นเป็นเพราะว่าอะไรนั่นเป็นเพราะว่าอะไรนะครับนั่นเป็นเพราะว่า IC ตัวนี้นะครับเขาจะมีระบบควบคุมอุณหภูมิด้วยนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเขาจะมีตัวนี้เนี่ยครับเนี่ยถ้าเราลองดูนะข้อกำหนดนะครับ protect feature include นะครับ protect feature include ก็หมายถึงว่าสิ่งที่เขามีมาให้ใน IC ตัวนี้ก็คือ under voltage over voltage นะครับ under voltage ก็คือป้องกันแรงดันต่ำเกินไปแรงดันต่ำเกินไปฝั่งไฟบ้านเข้ามาตัดการทำงานเปิดไม่ได้โอเคอันนี้เข้าใจได้ over voltageอาจจะเป็นในเรื่องของไฟ PFC พุ่งเป็น400-500 โวลต์ IC ตัวนี้ก็จะหยุดการทำงานนะครับก็เป็นไปได้ over voltage นะครับแล้วก็ OTP นี่คืออะไรนะครับ OTP ก็คือเป็นรหัส
ที่รับจากธนาคารนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับOTP นะไม่ใช่นะศัพท์มันคล้ายๆกันนะครับแต่มันอยู่คนละช่วงเวลาครับ OTP ก็คือ one time password นะครับone time password นะครับยุคนี้นะ OTP คือ one time password เราจะไม่ได้เกี่ยวกันแล้วนะครับแต่อันนี้คือมันเป็นเอกสารที่ถูกผลิตมาเป็น10กว่าปีแล้ว10ปี20ปีก็คือเขามีเทคโนโลยีมาให้คำว่า OTP เนี่ยมันคือ over temperature protection นะครับก็หมายถึงว่าระบบควบคุมอุณหภูมินะครับแล้วก็ OCP นี่คือ over current protection นะครับส่วน SCP คืออะไรไม่ทราบนะครับ SCP ก็ไม่ได้ทราบเหมือนกันก็ต้องไปอ่านเพิ่ม SCP ผมยังไม่เคยเจอนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของอะไรล่ะโอ้โหนี่ไม่อยากเดาเลยนะครับเอาบอกเลยว่าไม่รู้นะผมรู้สุดแค่นี้ครับแต่ SCP ผมยังไม่รู้นะแล้วก็จะมีในเรื่องของ transformer reset control หมายถึงว่า IC ตัวนี้สามารถหยุดการทำงานได้เองแล้วก็จะไม่ทำต่อนะครับจนกว่าจะมีการเปิดใหม่นะครับโอเคนะครับเมื่อกี้มันเปิดได้นานใช่ไหมแสดงว่าอันนี้มันยังร้อนอยู่แสดงว่ามันจะต้องเปิดได้อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวลองเปิดดูนะมันไม่เสียครับหลังจากที่เราปิดมันแล้วเรารีเซ็ตแล้วเราเปิดใหม่นะครับก็เปิดติดนะ3 2 1นะครับเปิดติดนะครับเปิดติดแล้วก็รอสักพักหนึ่งแต่เขาจะดับเองนะครับเนี่ย EP นี้สนุกเลยนะครับสรุปแล้วตัวนี้ก็คือในเรื่องของมีอุณหภูมิสูงเกินไปนะครับเราก็ไปดูต่อนะครับเราก็ไปดูต่ออุณหภูมิสูงเกินไปก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวรอให้มันดับก่อนนะครับยังไม่ดับนะครับปล่อยไปนะครับทดสอบอีกทีนะครับทดสอบอีกทีดับแล้วนะครับพอนึกถึงก็ดับเลยผมปิดสวิตช์นะปิดสวิตช์สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจับดูนะครับแรงดันลดแล้วนะครับร้อนมากนะครับตรงนี้ร้อนนะร้อนน่าจะเกิดจากระบบจัดการพลังงานระบบร้อนเนี่ยนะครับน่าจะเกิดจากระบบจัดการความร้อนไม่ดีนะครับจริงๆเราก็มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิแหละนะครับเดี๋ยวแต่เราไม่วัดหรอกนะครับเราจับให้ดูตัวนี้ร้อนมากครับปกติผมก็ไม่เคยเห็นร้อนขนาดนี้นะจากนั้นเราปิดแล้วใช่ไหมเราเปิดอีกครับพอเปิดอีกก็ติดเห็นไหมครับแต่ว่าครั้งนี้น่าจะเปิดได้แป๊บเดียวใครดูนะเดี๋ยวมันจะดับเองนะครับมันจะมีระบบควบคุมอุณหภูมิครับระบบควบคุมอุณหภูมิถ้าร้อนเกินไปนะครับร้อนเกินไปก็ตัดด้วยนะครับสรุปเครื่องนี้เป็นที่ระบบควบคุมอุณหภูมิของ IC ตัวนั้นนะครับ IC ไม่ได้เสียนะครับเราจะต้องจัดการความร้อนให้ IC ตัวนี้นะครับพัดลมเสียไหมนะครับพัดลมตัวนี้นะจะสังเกตว่าพัดลมก็หมุนเบาๆนะครับก็ไม่ได้มีแรงลมอะไรมากนะครับแล้วทำไมมันเบาพัดลมเสียไหมนะครับเราจะต้องมาเช็คพัดลมนะตัวนี้นะครับก็มีลมเย็นๆออกมาแต่ว่าลมก็ยังไม่พุ่งรุ่นนี้จะใช้การเป่าลมเข้าไปนะครับไม่ใช่เป่าความร้อนออกนะตอนที่ผมแกะมาเนี่ยเขาใช้การเป่าลมเข้าไปนะครับเป่าลมจากด้านนอกเนี่ยเข้าไปข้างในนะครับดับแล้วเห็นไหมครับโอเคได้ข้อสรุปนะครับแล้วใครทำหน้าที่ควบคุมพัดลมนะครับเราก็จะต้องไปเช็คนี่คือโครงสร้างของ IC ข้างในเขานะครับตัวนี้ก็คือไฟ High Volt นะครับเข้ามาปั๊บก็จะมีระบบเซลล์พลังงานนะครับตัวนี้คือสัญลักษณ์เซลล์พลังงานผลิตเซลล์พลังงานออกมาได้เท่าไหร่นะครับก็น่าจะได้ประมาณ5 โวลต์นะครับเซลล์พลังงานมานี้นะครับเนี่ยได้5 โวลต์นะ5 โวลต์ก็มาจ่ายให้ขาบายพาสนะครับสแตนบายรอนะครับมีออฟแอมเปรียบเทียบนะครับตัวนี้นะเป็นตัวเปรียบเทียบแรงดันนะครับตรงนี้ก็คือเป็นแอนเกตนะครับตรงนี้นะเห็นไหมครับแอนเกตขาออกนะครับตรงนี้คือ MOSFET นะครับ MOSFET ตัวใหญ่เลยนะครับตัวนี้คือ MOSFET ตัวใหญ่นะครับถ้าดูสัญลักษณ์ก็จะเป็น N channel
N channel เนี่ยก็คือจะดึงไฟจากขาเดรนลงขาซอสก็แตะกราวนะครับขานี้ก็คือไฟ300หรือหม้อแปลงอยู่ตรงนี้กระตุกหม้อแปลงลงกราวหม้อแปลงก็จะเกิดสนามพลังเหนี่ยวนำออกไปใครที่มาคอนโทรลขาเกตนะครับก็คือแอนเกตตัวนี้แอนเกตตัวนี้จะมีด้วยกันอยู่3เงื่อนไขเห็นไหมครับเงื่อนไขที่1มาจากอะไรนะครับมาจากว่าไอตัวเลกูเลตข้างในเนี่ยนะครับทำไฟออกมาได้ประมาณ5โวลต์ไหมอันนี้ก็คือเป็นจริงข้อที่1แล้วใช่ไหมตัวที่2คืออุณหภูมิร้อนไหมเห็นไหมครับอุณหภูมิร้อนไหมนะครับข้อนี้ข้างในนี้ก็จะมีโปรแกรมควบคุมอุณหภูมิอยู่แต่ Data Sheet เขาก็ไม่ได้บอกมานะเขาจำลองให้เราดูว่าตรงนี้ฉันทำโปรแกรมควบคุมอุณหภูมิไว้ด้วยนะอุณหภูมิจะต้องอันนี้ก็คือเป็นการปฏิเสธนะครับถ้ามีขีดบาร์ข้างบนก็คืออุณหภูมิจะต้องไม่มีไฟนะครับฉันถึงจะทำงานนึกภาพออกไหมอุณหภูมิฉันจะต้องไม่มีแรงดันตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับฉันถึงจะทำงานนะครับตัวนี้เป็นแอนเกตทุกแรงดันจะต้องเป็นจริงหมดนะครับตรงนี้จะต้องเป็นจริงหมดทุกประการนะครับ bypass pin under voltage ก็คือตรงนี้จะต้องไม่เป็นจริงนะครับตรงนี้นะbypass จะต้องไม่ต่ำกว่าที่กำหนดไว้ตรงนี้นะครับไม่งั้นก็จะออกเป็นจริงนะครับตรงนี้ก็อุณหภูมิไม่ได้ร้อนใช่ไหมเป็นจริงตรงนี้บอกเป็นจริงก็เป็นจริงแล้วก็ตรงนี้อีกล่ะนะครับก็มีตรงนี้ก็จะมีทั้ง AND gate OR gate นะครับก็จะมีตัวโปรแกรมอีกนะครับยังไงก็ตามตรงนี้จะต้องออกเป็นจริงนะครับจะต้องออกเป็นจริง3เงื่อนไข AND gate ถึงจะออกได้AND gate เนี่ยนะครับจะต้องเป็นจริง3เงื่อนไขด้วยกันนะครับเงื่อนไขตรงนี้เงื่อนไขอุณหภูมิแล้วก็เงื่อนไข bypass under voltage นะครับตรงนี้อีกนะครับมีขารีเซ็ตด้วยนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกันนะครับเป็นจริงหมด3เงื่อนไขเนี่ย AND gate ก็ออกให้เป็นจริงพอเป็นจริงปั๊บก็จะเป็นสัญญาณ high off อยู่ตลอดเวลา high off เนี่ยกระตุกหม้อแปลงเป็นจังหวะตลอดเวลาเครื่องนี้ IC ร้อนนะครับจัดการเรื่องความร้อนก่อนนะครับเรื่องของพัดลมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเรื่องของวงจรไดรฟ์พัดลมนะโอเคนะครับเรามาดูสเปคพัดลมเขานะครับพัดลมตัวเนี้ยเขาระบุว่าเป็น12โวลต์นะครับกินกระแสสูงสุดได้ 0.18 แอมป์นะครับเรื่องของมอเตอร์พัดลมนะพวก DC บัสเลทนะครับเขาจะใช้แรงดันครับใช้กระแสน้อยนะตรงนี้นะเขาใช้แรงดัน12โวลต์กระแสประมาณ100มิลลิแอมป์เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราทดสอบก่อนว่าไอ้เจ้าพัดลมเนี่ยจริงๆแล้วมันหมุนเร็วไหมแต่จริงๆเมื่อกี้ที่มันอยู่ในวงจรมันหมุนค่อยแต่ทำไมมันเสียหรอนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเราต้องใช้ power supply เข้ามาทดสอบทุกท่านฟังเสียงพัดลมนะครับพัดลมตัวเนี้ยคือถ้าเขาได้รับแรงดัน12โวลต์เนี่ยเขาจะทำงานปกติเลยนะครับเขาจะกินกระแสสูงสุดได้ไม่เกิน180มิลลิแอมป์ซึ่งตอนนี้เขากินกระแสเต็มที่ของเขานะก็คือ70มิลลิแอมป์นะครับก็เลยทำงานแรงมากนะครับมีลมเย็นออกมานะครับมีลมเย็นออกมานะครับมีลมเย็นออกมาเยอะกว่าตัวตอนที่ผมทดสอบนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณค่ะเนี่ยพัดลมจริงๆเขาจะต้องทำงานขนาดนี้นะครับแสดงว่าเครื่องนี้มีปัญหาที่ระบบไดพัดลมนะครับอาจจะไดไม่เต็มที่นะครับเราก็ต้องไปค้นหาว่าใครมาไดพัดลมหรือเราจะจัดการความร้อนด้วยการแฮกระบบพัดลมเลยก็ได้ถ้าเราแฮกระบบพัดลมเนี่ยนะครับแล้วก็เอาพัดลมเนี่ยนะครับต่อเข้ากับไฟ12โวลต์เลยก็ได้ไม่ช็อตครับเพราะว่าพัดลมออกแบบมาทนแรงดัน12โวลต์ได้นะครับเขาจะกินกระแสจำกัดครับเขาจะกินได้ตามสเปคของตัวเขานะครับเขาจะกินได้ไม่เกิน180มิลลิแอมป์นะครับก็ตามสเปคที่บอกนี่นะอันนี้ก็คือการกินพลังงานของโหลดนะครับเขาจะกินได้ตามตัวเขาที่เขาต้องการนะครับถ้าแรงจ่ายซัพพอร์ตกระแสทันเขาก็จะทำงานปกติเต็มที่ของเขา
นะครับนี่คือลักษณะของเรื่องของแรงดันกับกระแสนะครับเพราะฉะนั้น power supply ตัวเนี้ยนะครับพัดลมหมุนค่อยไปนะครับก็เลยเปิดไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมไปทดสอบในการซ่อมพัดลมนะครับวงจรไดร์พัดลมนะครับก็จะเป็นชุดนี้นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นแจ็คพัดลมนะแล้วก็จะมีวงจรไดร์พัดลมตรงนี้วงจรไดร์พัดลมเนี่ยนะครับดูลักษณะเขาเนี่ยจะเป็นการเหมือนเซลฟ์ไบอัสปกติเลยแต่ว่าทำไมเขาถึงได้พลังงานไม่เต็มที่นะครับก็อาจจะเกี่ยวกับพวกทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับเราก็มาต่อกันนะครับก็ผมก็มาถึงขั้นตอนไล่วงจรนะครับวงจรควบคุมพัดลมว่าเขามีตัวแปรอะไรในการขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนกระแสให้พัดลมนะครับหลักการทั่วไปนะครับเขาก็ใช้ทรานซิสเตอร์นะครับสัญลักษณ์แบบนี้นะครับสัญลักษณ์แบบนี้เป็นทรานซิสเตอร์แบบไหนนะครับเพื่อนๆคิดตามนะทรานซิสเตอร์แบบนี้เป็นอะไรครับ NPN หรือ PNP ครับ NPN นะครับหรือ PNP นะครับสัญลักษณ์แบบนี้นะครับB นะครับB C E นะครับตัวนี้คือ PNP นะPNP transistor นะครับทันทีที่ต่อไฟเข้ามานะไฟตัวนี้ก็คือเป็นไฟ12โวลต์ CPU นะครับหรือไฟชุดเมนนะครับเวลาที่มันวิ่งเข้าระบบมาก็จะผ่านตัวต้านทานทนความร้อนนะครับ 0.002 โอห์มนะครับเป็นตัวต้านทานจับกระแสนะครับตรวจจับการทำงานของกระแสนะปั๊บมารอที่ขา E นะครับหลักการทรานซิสเตอร์ PNP นะครับทันทีที่ต่อไฟเข้ามาที่ขา E กระแส B มีทันทีตอนแรกอย่าเพิ่งไปมองตัวต้านทานตัวนี้นะตัวต้านทานตัวนี้เขามีไว้ทำอะไรนะครับตัวต้านทานตัวนี้เราเรียกว่าตัวต้านทานที่มีไว้ถ่วงกระแสนะครับเพื่อไม่ให้กระแสขา B เนี่ยไหลออกมากเกินไปนะครับเวลาที่ตัวนี้เป็นอะไรครับตัวนี้เป็น NPN นะNPN นะครับ B C E NPN ทันทีที่เราเพิ่มไฟเข้ามาที่ขา B นะครับกระแส C นะครับจะไหลไป E ไปไหนครับ E ไปลงกราวนะครับพอ E ไปลงกราวก็ทำให้กระแสขา B เนี่ยเคลื่อนแต่จริงๆแล้วแทนที่กระแสขา B จะเคลื่อนโดยตรงนะครับมันก็กลับมาดึงเอาที่150โอห์มนี้ด้วย150โอห์มตัวเนี้ยก็ต่อตรงกับแหล่งที่มาเดียวกับตัวขา E เลยนะครับมันก็ดึงที่ตัวต้านทานตัวนี้เป็นหลักนะครับแทนที่ขา B จะไหลออกนะครับก็ไม่ได้ไหลออกมันก็กลายเป็น150โอห์มเนี่ยไหลออกแทนมันก็เลยมีการถ่วงกันหรือนะครับมีการชนกันของกระแสนะครับแทนที่กระแสขา B จะไหลออกมากแต่ก็เป็นตัวต้านทานตัวนี้ที่ปล่อยกระแสมาดักไว้นะครับตัวต้านทานตัวนี้จะเป็นตัวต้านทานที่บังคับไม่ให้ PNP transistor ตัวนี้ให้กระแสขา E เนี่ยไหลไป C มากเกินไปนะครับเขาจะทำงานเหมือนกับว่าเขาจะควบคุมโดยใช้ตัวต้านทานตัวนี้นะครับตัวต้านทานตัวนี้ต้องนำกระแสมากๆนะครับPNP ตัวนี้ถึงจะมีโอกาสปล่อยกระแสจาก E ไป C ได้มากนะครับแล้วใครที่มาคอนโทรล NPN ตัวนี้นะครับคนที่มาคอนโทรลก็คือไฟชุด12โวลต์นะครับลักษณะก็คือจะเป็นเซลฟ์ไบอัสนั่นแหละนะครับเป็นเซลฟ์ไบอัสเมื่อ12โวลต์ CPU เนี่ยนะครับมีตรงนี้จะเป็น NTC เนี่ยนะครับค่าของเขาเริ่มแรกเนี่ยตอนที่เย็นๆนะผมวัดได้ 1.1K นะตรงนี้นะครับเมื่อเวลาที่มันร้อนเนี่ยตัวนี้มันติดอยู่กับซิงค์นะครับเมื่อเวลามันร้อนเนี่ยมันอาจจะเป็นความต้านทานที่จากวงจรนะเมื่อมันร้อนเนี่ยมันจะต้องลดลงนะพอลดลงเนี่ยแรงดันตรงนี้นะครับจะวิ่งเข้าไปมากกระแสจะเข้าไปมากเมื่อความต้านทาน 1.1K เนี่ยเริ่มลดลงนะครับกระแสไฟเนี่ยจะวิ่งเข้าไปมากขึ้นเสร็จปั๊บก็ถูกซอฟต์สตาร์ทด้วย 1K นะครับเพื่อเป็นการดิสชาร์จกระแสที่วิ่งเข้ามาเกินเนี่ยลงกราวไปนะครับกระแส B ก็จะถูกควบคุมไว้ด้วยตัวต้านทานตัวนี้นะครับเราเรียกว่าตัวต้านทานแบบดิสชาร์จนะครับดิสชาร์จกระแสหรือแบ่งเบาภาระนะครับถ้าจะมองให้ดีมันก็คือวงจรโวลเตจดีไวเดอร์ตัวนี้ก็คือ R1 เนี่ยตัวนี้ R1 นะครับตัวนี้ก็คือ R2 นะครับสูตรของวงจรโวลเตจดีไวเดอร์นะครับก็คือ R2 หารด้วย R total คูณด้วยแรงดันที่เข้ามานะครับก็
ก็จะได้แรงดันไบอัสกระแสไบอัสนะครับเมื่อไบอัสด้วยแรงดันสูงนะครับกระแสก็จะวิ่งไปสูงเหมือนกันเมื่อไบอัสด้วยแรงดันน้อยๆนะครับกระแสก็จะวิ่งมาน้อยเนื่องจากว่าความร้อนของตัวซิงค์เนี่ยที่อยู่ติดกับพัดลมเนี่ยนะครับมันรอไม่ได้กว่าที่ NTC ตัวเนี้ยจะเปิดการทำงานออกเพราะว่าตัวเนี้ยมันอยู่ทางฝั่งไฟต่ำนะครับมันไม่ได้อยู่ทางฝั่งไฟสูงมันอยู่ทางฝั่งไฟต่ำเนี่ยแทนที่ตัวเนี้ยจริงๆจะต้องเอาไปติดที่ซิงค์ไฟสูงด้วยนะครับแต่ว่าวงจรเนี้ยซิงค์เขาติดอยู่กับไฟต่ำซิงค์ไฟต่ำเนี่ยนะครับมันร้อนช้านะครับมันจึงทำงานแบบนั้นแหละนะครับก็ทำงานเอื่อยๆพัดลมก็หมุนเอื่อยๆตัวโปรแกรมที่ควบคุมอุณหภูมิใน IC ชุดสแตนด์บายกับชุดเมนเนี่ยนะครับมันร้อนแล้วนะครับมันก็ดับเลยนะครับชุดตรงนี้ก็เลยไม่มีผลเพราะฉะนั้นวงจรเนี้ยผมก็วัดดูคร่าวๆนะครับวัดดูคร่าวๆนะคราวนี้เราจะมาวัดแรงดันตกค่อมของตัวพัดลมเนี่ยนะครับพัดลมตัวนี้เป็นพัดลม12โวลต์นะครับเวลาที่เราวัดตรงนี้นะครับจะต้องได้12โวลต์หรืออย่างมากก็อย่างน้อยๆก็8โวลต์นะครับ8โวลต์เนี่ยพอรับได้11โวลต์10โวลต์9โวลต์12โวลต์นะครับวัดตรงนี้จะต้องได้12โวลต์เดี๋ยวเราไปวัดตกค่อมตรงนี้นะครับว่าได้เท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เป็นพัดลม12โวลต์นะครับเขาจะกินกระแสอยู่70มิลลิแอมป์เวลาที่กระแสไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยนะครับ12โวลต์ตรงนี้วิ่งเข้ามาเนี่ยยังไงตรงนี้วัดเนี่ยจะต้องได้12โวลต์นะครับจะต้องวัดได้12โวลต์หรือ10โวลต์หรือ9โวลต์หรือ8โวลต์ก็ได้นะครับมันจะไม่มีทางที่จะไม่เป็นไปตามนี้เดี๋ยวเราไปลองวัดดูนะครับเดี๋ยวผมเช็คไฟนะเดี๋ยวผมเปิดเข้ามาอีกรอบนะครับตรงนี้ผมจับแบบนี้เลยนะครับเปิดไฟเข้ามาครับ3 2 1พัดลมหมุนแล้วนะแต่หมุนช้านะครับหมุนช้าเอื่อยๆนะครับแทบไม่มีลมอะไรเลยวัดคอมที่ขั้วพัดลมเลยครับเพราะว่าพัดลมขั้วหนึ่งมันจะลงกาววัดคอมได้3โวลต์นะครับวัดคอมเนี่ยได้3โวลต์นะโอเคนะครับผมปิดไฟแล้วนะไม่ได้12ครับไม่ได้12นะวัดคอมได้3.9โวลต์พัดลมนะครับแบบบัตเลสนะครับจะขับเคลื่อนด้วยแรงดันนะครับไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยกระแสไฟฟ้านึกภาพตามผมนะพยายามจับจุดคำพูดให้ดีนะครับเรื่องแรงดันกับกระแสเนี่ยนะครับโหลดบางประเภทเนี่ยใช้แรงดันไม่ได้ใช้กระแสใช้กระแสน้อยเพราะว่าโหลดอย่างตัวอย่างพัดลมแบบบัตเลสเนี่ยตัวนี้เราเรียกว่าพัดลมแบบบัตเลสนะบัตเลสมอเตอร์นะครับก็คือพัดลมที่ไม่มีแปลงถ่านบลัดเลสคือไม่มีแปลงถ่านไม่มีแปลงถ่านเนี่ยเราเรียกว่าเป็นพัดลมแบบบัตเลสหรือพัดลมแบบที่ใช้คอยแกนหลักนะครับขับเคลื่อนวงแหวนที่เป็นแม่เหล็กโอเคนะใครอยากรู้ไปแกะดูนะครับพัดลมแบบนี้ขับเคลื่อนด้วยแรงดันยิ่งแรงดันสูงนะครับ3-4โวลต์เนี่ยมันจะหมุนเร็วมากฟีดเลยนะครับตามตัวอย่างที่เราได้ทำให้ดูที่ว่าเป็นตัวต้านทานปรับค่าได้เมื่อ1ปีกว่าที่แล้วนะครับเมื่อได้รับแรงดันสูงเนี่ยเขาจะทำงานเร็วมากนะครับพัดลมแบบนี้ใช้แรงดันไม่ได้ใช้กระแสเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยที่วิ่งมาเนี่ยนะครับมันเป็นพัดลม12โวลต์นะก็ตามสเปคนะครับหันให้ดูแล้วนะเมื่อต้นคลิป12โวลต์เนี่ยมันจะหมุนเต็มที่ก็คือเราต้องจ่าย12โวลต์หรือ13โวลต์เข้ามามันจะหมุนเต็มที่แล้วมันจะสร้างแรงลมเต็มที่เราวัดได้ 3.9 แสดงว่ามันมีอยู่2อย่างพัดลมช็อตกินกระแสลงกาวแล้วไม่หมุนเป็นไปไม่ได้พัดลมแบบนี้นะส่วนมากจะไม่ค่อยช็อตส่วนมากคือจะคอยขาดหรือวงจรขาดไปเลยหรือไม่ทำงานจะไม่มีทางช็อตแน่ๆเพราะฉะนั้นสันนิษฐานข้อที่1ว่ามันช็อตแล้วกินแรงดันตรงนี้หมดเป็นไปไม่ได้มีอยู่ตัวเดียวเลยนะครับที่ควบคุมแรงดัน12โวลต์ไม่ให้พัดลมได้ก็คือ PNP ตัวนี้แล้ว PNP ตัวเนี้ยเขาจะจ่ายกระแสมากกระแสน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่ากระแส B เนี่ยจะไหลออกมากหรือเปล่าถ้ากระแส B นะไหลออกมากถึงจะได้รับพลังงานมากครับนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้เขาจะทำงานเต็มที่เลยนะครับเขาจะต้องรอให้ NTC ตัวนี้นะครับในการลดความต้านทานลงก่อนมันรอไม่ได้เครื่องร้อนแล้วทางฝั่งไฟสูงมันร้อนแล้ว
นะมันเริ่มร้อนนะครับมันรอไม่ได้เพราะฉะนั้นทางเดียวเลยที่เราจะทำให้พัดลมตรงนี้หมุนเร็วขึ้นเราจะต้องให้กระแสขา B ไหลออกให้ได้กระแสขา B ไหลออกจะไหลออกได้ยังไงนะครับมันโดน150โอห์มดักอยู่150โอห์มตัวนี้เราเรียกว่าตัวต้านทานที่มีไว้ถ่วงกระแสไฟฟ้าที่ขา B เพราะว่าตัวต้านทานเนี่ยมันครอบอยู่กับแรงจ่ายกับขา B นะครับทรานซิสเตอร์เนี่ยแบบ PNP นะเวลาที่ต่อไฟเข้ามาทางขา E นะครับกระแส B จะมีทันทีแต่พอมันมีทันทีปั๊บตรงนี้ก็มีทันทีเหมือนกันเพราะว่ามันมีตัวต้านทานครอบอยู่150โอห์ม150โอห์มกระแสมาก็เยอะนะครับ150โอห์มหาร12นี่ก็นะครับก็ประมาณ12มิลลิแอมป์นะโดยประมาณ12มิลลิแอมป์เนี่ยไหลมาดักแล้วนะครับไหลมาดักรอ12มิลลิแอมป์ตีไปนะ12หาร150ได้เท่าไหร่12นะครับหารด้วยตัวต้านทาน150โอห์มเนี่ยตรงนี้จะได้80มิลลิแอมป์80มิลลิแอมป์เนี่ยเขาแย่งมารอแล้วเขาแย่งมารอเมื่อทรานซิสเตอร์ตัวนี้นำกระแสนะครับมีการไบอัสที่ขา B เนี่ยกระแสตรงนี้จะไหลลงกราวแทนที่กระแสขา B จะไหลลงกราว80มิลลิแอมป์นะครับไม่ใช่ตัวต้านทานตัวนี้สร้างกระแสไฟฟ้ามาให้แล้ว80มิลลิแอมป์เราเรียกว่ามันแซงมาแทนที่กระแสขา B จะไหลออกก็ไม่ได้ไหลออกกลายเป็นว่าตัวต้านทานตัวนี้นะครับจ่ายกระแสให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น80มิลลิแอมป์เนี่ยจึงลงกราวก่อนกระแสขา B จึงไม่ได้ไหลมากก็คือไหลน้อยนะครับไหลน้อยคำถามนะครับคำถามคือเราจะทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้หรือพัดลมตัวนี้ได้แรงดัน12โวลต์โดยตรงเนี่ยเราอาจจะแฮกตรงนี้นะครับจ่ายไฟต่อสายเข้ามาตรงนี้เลยนะ12โวลต์วิ่งเข้าตรงนี้เลยก็ได้ครับ12โวลต์ทำงานทันทีทำงานเลยนะครับทำงานทันทีเลย12โวลต์มันก็จะหมุนเร็ว12โวลต์เรียลไทม์ฟีดเลยแต่ว่าอันนี้มันก็จะดูโหดไปนิดนึงนะครับมีอีกวิธีหนึ่งนะครับเราก็เอาตัวต้านทานตัวนี้ออกไปเลยเอาตัวต้านทานตัวนี้ออกนะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะนำกระแส B โดยตรงพอนำกระแส B โดยตรงเนี่ยพัดลมจะไหลแรงขึ้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผม150โอห์มออกนะโอเคนะครับเมื่อตะกี้เราวัดได้ที่พัดลมนะได้ 3.9 นะครับ 3.9 โวลต์นะเราวัดตรงนี้นะครับได้ 3.9 นะครับเดี๋ยวเราไป150โอห์มออกนะครับเดี๋ยวผมออกเลยนะครับก็คือมันเหมือนมีการแย่งกระแสกันนะครับเพราะว่าเหมือนเขาตั้งโปรแกรมมานะครับจะต้องให้พัดลมไหลตามอุณหภูมิแต่มันรอไม่ได้ไงครับความร้อนเนี่ยมันมาแล้วนะครับพัดลมจะต้องหมุนเร็วอันนี้เราเรียกว่าเป็นการแฮกวงจรนะครับหรือเป็นการปรับปรุงวงจรให้ทำงานได้ตามที่ความร้อนเลยนะครับก็คือให้หมุนเร็วเลยโอเคนะครับเซตนะผมเอา150โอห์มออกไปแล้วนะครับมันจะอยู่เล็กๆตรงนี้ครับนะครับ150โอห์มตรงนี้ตอนนี้นะครับตอนนี้150โอห์มไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะอย่าไปมองตอนนี้ก็คือเมื่อเราเปิด power supply เนี่ย12โวลต์ก็วิ่งมารอที่ขา E ขา B มีทันทีขา B ก็มี12โวลต์อยู่แล้วนะครับมันมีทันทีนะครับกระแสจะไหลลงมากลงน้อยก็ขึ้นอยู่กับการไบอัสช่างมัน NPN นำกระแสได้สูงอัตราขยายสูงกระแสไหลอยู่แล้วแต่ถูกบังคับด้วย 1K ช่างมันสรุปแล้วมันก็คือไหลประมาณ 1K นั่นแหละ12โวลต์หาร 1,000 ก็คือไหลประมาณ12มิลลิแอมป์ไหลประมาณ12มิลลิแอมป์เนี่ยตัวนี้ก็นำกระแสสูงนะครับเพราะนำกระแสสูงพัดลมก็จะไหลแรงขึ้นนะครับโอเคนะครับไปเปิดเข้ามานะ3 2 1นะครับติดแล้วนะครับวัดค่อมพัดลมเลยนะครับได้แรงดันเท่าไหร่12โวลต์นะครับเต็มที่เลยแล้วพัดลมเนี่ยก็หมุนแรงเต็มที่นะครับสังเกตจากเสียงจากเดิมคือแทบไม่มีเสียงเลยแต่ตอนนี้เขามีเสียงแบบฟีดแล้วอันนี้ถูกต้องแล้วตัวนี้เป็น CPU รู้สึกว่าจะ CPU Core i3 i5 เลยนะครับก็กินพลังงานสูงพอสมควรเพราะฉะนั้นพัดลมเนี่ยนะครับก็ควรจะมีการทำงานได้เต็มที่นะครับไม่ควรจะรอลอจิกนะครับลอจิกความร้อนเนี่ยมันอาจจะมาช้าแต่ฝั่งไฟสูงเนี่ยเขาก็จะมีลอจิกอุณหภูมิด้วยไฟ
ฝั่งไฟสูงเนี่ยเขารอไม่ได้พอเขาร้อนเนี่ยนะครับ50 องศาเขาก็ตัดแล้ว100 องศาเขาก็ตัดพอตัดปั๊บตรงนี้ก็ไม่มีความหมายเพราะฉะนั้นเราจะต้องให้พัดลมเนี่ยหมุนเต็มที่เลยตั้งแต่ครั้งแรกโดยไม่ต้องอาศัยลอจิกก็อาจจะมีลอจิกบ้างนะครับแต่ว่ามันถูกถ่วงด้วย150 โอห์มกระแสมันไหลไม่จุใจตอนนี้คือเวลาวัดค่อมพัดลมนะครับวัดค่อมพัดลมระหว่างขั้วบวกขั้วลบนะได้12 โวลต์ถูกต้องตอนนี้พัดลมทำงานเต็มที่ผมปิดนะครับเห็นไหมปิดแล้วนะครับโอเคนะครับพอเราลอยออกเนี่ยนะครับมันไม่ได้ 3.9 แล้วนะครับมันดีขึ้นนะครับพอลอยออกนะได้12 โวลต์เรียบร้อยพัดลมทำงานเต็มที่สรุปแล้ววงจรนี้คือพัดลมไม่เสียนะครับแต่เนื่องจากว่ามันถูกควบคุมด้วย Logic NTC ตรงนี้กลัว Heat Sink จะร้อนเนี่ย NTC เนี่ยแทบจะไม่ได้รับรู้แทบจะไม่มีผลอะไรเลยนะครับมันรอไม่ได้ความร้อนรอไม่ได้คอมเนี่ยถ้าร้อนดับทันทีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เราก็เนี่ยเราต้องหาวงจรที่แฮกแบบนี้นะครับการแฮกเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องต่อสายตรงมาก็ได้นะครับมันสนุกตรงไหนคือมันสนุกตรงที่เราได้ไล่วงจรเพราะไล่วงจรเนี่ยเราจะรู้สเต็ปกระบวนการตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าใครเป็นคนมาควบคุมเขานะครับพอเรารู้ว่าใครมาควบคุมเขาเราก็จะรู้ว่าเราจะแฮกตรงนี้ได้อะไรแบบนี้ครับนะประมาณนั้นโอเคนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆนะครับแนะนำให้ดูคลิปจนจบนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆถามเวลาจะส่งงานเข้ามาซ่อมข้อมูลติดต่อนะครับเอาที่ไหนนะครับดูวิดีโอให้จบครับท้ายคลิปจะมีข้อมูลติดต่อนะครับแล้วก็บนบาร์หน้าช่องก็จะมีนะครับแล้วก็ถ้าสนใจเรื่องอะไรนะครับในการเรียนรู้นะที่ช่องเราเนี่ยแหละนะครับเซิร์ชค้นหานะครับคำที่ต้องการอาจจะมีนะครับต้องการค้นหาเรื่องซ่อม power supply หรือ transistor diode zener diode อะไรแบบนี้ค้นหานะครับหรือใครสนใจเรื่องอื่นๆนะครับก็ค้นหาใน YouTube นะฮะ YouTube เนี่ยคือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ใหญ่มากนะครับมันคือเมกะเลยมันยิ่งเมกะกิกะเลยกิกะคลิปเลยคลิปนี้เป็น100 ล้านคลิปนะใน YouTube ความรู้หลากหลายมากนะครับใครขยันดูขยันเก็บก็จะได้ความรู้ไปเต็มๆนะครับตัวนี้นะตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปร่างบล็อกไดอะแกรมสวยๆนะเป็นชุดคอนโทรลพัดลมของเดลตัวนี้นะครับส่วนชุดไฟสูงเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็เป็นระบบ flyback ปกตินะก็ตัวนี้เดี๋ยวผมถ้ามีเวลาเนี่ยจะร่างไดอะแกรมแล้วก็โพสต์ไว้ในชุมชนหลังบ้านนะครับประมาณนั้นโอเคนะครับเดี๋ยวผมไปประกอบนะครับแล้วก็คือถ้าเสร็จแล้วมันก็น่าจะเสร็จเลยนะครับก็ถ้าเห็นคลิปก็น่าจะเสร็จนะครับประมาณนั้นนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยคลิปยาวนะครับคลิปยาวจัดเต็มนะครับก็บางคลิปเนี่ยก็จะพาไล่ระบบ flyback นะครับแต่ตัวนี้ flyback เขาไม่ได้เสียนะครับผมก็เลยไม่ได้พาไล่ flyback นะครับจริงๆมันก็คล้ายกันนะครับคล้ายกันเพียงแต่ IC มันคนละตัวคนละเบอร์นะครับหลักการก็คล้ายๆกันเราอาจจะต้องดูเงื่อนไขการทำงานต่างๆว่าที่มันร้อนที่มันดับนะฮะที่มันไม่ติดเนี่ยมันเพราะอะไรนะครับบางทีมันอาจจะไม่ได้เสียนะครับตัวนี้เป็น IC ที่มีประมาณ 7-8 ขาเลยนะครับถ้าเราไปแกะเราไปงัดเนี่ยนะครับรอ IC มาก็หลายวันนะครับตัวนี้ก็คือเป็นที่เขาระบายความร้อนไม่ทันครับเขาก็เลยดับเท่านั้นเองนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ